มากเลยครับท่านผู้ชมในปรากฏการณ์ 50 ปีนะครับที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ขึ้นในครั้งนี้ไทย2 คนครับโดยหมายแรงในรอบนี่คือลมแท้จริงมีทั้งความหอมของลมสิ่งที่น่ากลัวท่านผู้ชมลองดูลมนะครับว่าขนาดไหน เก็บลมก็ได้ว่ามันจะหมายแรงขนาดไหนความแรง เกียรติมองนะครับมองไม่เห็นอะไรเลยครับลมแรงมากเลยครับไทยทั้ง2 ดวงไม้อาจพ่นผมจะไม่ได้ทำที่เป็นรางวัลเราพักลงด้วยที่เป็นผลของพวกว่าร่วมพอไม่เยอะครับเรื่องเยอะแยะนี้นี่ครับต่อหน้าต่อตาหักต่อหน้าต่อตาที่โอนต้นไม้ที่ห้องน้ำขนาดต่อตาเลยหักคนพบหักคนเย็นจะเลื่อนไปตัดตาเลย เห็นห้องพดอยู่ดีวะเห็นการพุ่งหันไม่ต้องใช้ตัวแรงเชื่อม เห็นจ้าๆเลยพี่น้องโอ้ยพี่น้องผมแห้งกระดานมาอยู่เขาไม่หักเบิร์ด จับเนี่ยแนวเลยเนี่ยสำเร็จทำแรงครับทำตัวมันเข้าเดี๋ยวมันเข้าเราอยู่เหตุการณ์ปกตินะครับ